Hi, I'm Robert. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี Welcome to Eastland English. Today we're going to practice the R sound. วันนี้เราจะมาฝึกการออกเสียงตัว R R, กับตัว L L. สองตัวนี้นักเรียนไทยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการออกเสียงลองดูนะคะว่าคำไหนในภาษาอังกฤษมีทั้งตัว R และก็ตัว L จะออกเสียงอย่างไรกันมาดูค่ะ Let's get started. The English R sound. เรามาเริ่มเรียนตัว R กันเลยนะคะดูก่อนว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้าง Okay, we need to review some symbols first. What does this symbol mean? สัญลักษณ์ตัวแรกเราใช้แทนเสียงที่เหมือนกันค่ะ Okay, and then what does this symbol mean? อันนี้ใช้สำหรับเสียงที่ไม่เหมือนกันค่ะ Excellent. And finally, the third symbol that we need to remember is this one. And what does this symbol mean? This one I have never seen อาจารย์ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ It means similar to. แสดงว่าใช้ตอนที่เสียงสองตัวนั้นคล้ายๆกันค่ะ Excellent. Many Thais think that ra rua is equal to R. จากประสบการณ์สอนของอาจารย์โรเบิร์ตบอกว่านิสิตไทยชอบคิดว่ารอเรือกับตัว R ออกเสียงเหมือนกัน However, I'm here to tell you that is not true. Ra rua is not equal to R. And I'm going to show you why that's true. จำสัญลักษณ์ตัวนี้ได้ไหมคะว่าเสียงไม่เหมือนกันเสียงแตกต่างกันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างว่ามีอะไรบ้างที่ทำไมไม่เหมือนกัน Instead, ra rua is similar to law ling. จะเป็นไปได้ยังไงนะว่ารอเรือจะเสียงเหมือนลอลิงก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคะจำสัญลักษณ์ตัวนี้ได้หรือเปล่าคล้ายๆกันค่ะ And it has to do with the mouth. Let me draw you some pictures. So this is a picture of the side of the mouth, and I'm going to show you the tongue position, which is the most important to understanding why ra rua and la ling are similar and why ra rua is different from R. อาจารย์โรเบิร์ตจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าทำไมรอเรือกับตัว R เนี่ยออกเสียงไม่เหมือนกันแต่แท้ที่จริงแล้วรอเรือออกเสียงคล้ายๆกับลอลิงบ้านเราค่ะ So now it's time for you to practice. I would like you to make the ra rua sound. รอเรือ Now make the la ling sound. ลอลิง If you notice, the tongue is in the same position. The tongue is up and behind the teeth, touching the top of the mouth in both ra rua and la ling. เวลาออกเสียงแล้วนะคะรอเรือสังเกตได้ว่าปลายลิ้นเราจะอยู่ข้างบนลอลิงก็เช่นกันใช่ไหมคะ And this is why ra rua is similar to la ling. สรุปว่ารอเรือและลอลิงออกเสียงคล้ายๆกันก็เพราะว่าการเริ่มต้นออกเสียงนั้นตำแหน่งของลิ้นจะแตะอยู่ที่โคนฟันด้านบนค่ะ And now I want to draw a cartoon to help you make the R sound in English. The teeth Yep, เป็น the ฟัน teeth. ใช่ไหมคะ What is it? ทุกๆคนก็ชอบกันอยู่แล้ว A dog It is a dog. Some of my students have said it looks like a fox, but this is a dog. And now I'll add his eyebrows. And can you tell me, is the dog happy? No I don't think so he is angry Yep, it's an angry dog. And the angry dog makes the English R sound. ได้เทคนิคแล้วนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่จะออกเสียงตัว R ให้ถูกต้องให้นึกถึงตอนที่สุนัขโกรธจะออกเสียงว่ายังไงนะคะ Could you please make that sound again? That is the perfect sound for the English R. I will draw a picture of a mouth to show you the tongue position. Okay, this time I've drawn the side of the head again so you can see the mouth, and now I'll draw the tongue position for the English R sound. เราเรียนตำแหน่งของการวางลิ้นในการออกเสียงรอเรือไปแล้วตอนนี้เราจะมาออกเสียงตัว R กันนะคะตำแหน่งลิ้นจะเปลี่ยนไปไหมลองดูนะคะ
For the English R sound, the tongue is clearly down and back in the mouth to begin the R sound. The tongue is not up. It is down and back. จะออกเสียงตัว r ได้ตำแหน่งลิ้นวางไว้ข้างล่างแล้วเสร็จแล้วก็ดึงลิ้นเข้าไปข้างในนิดนึงซึ่งจะแตกต่างกับรอเรือเมื่อกี้นี้ชัดเจนเลยออกเสียงตามเลยค่ะ r This is why the R sound is not equal to the rua sound. For the R sound, the tongue is down and back. For the rua sound, the tongue is up and ขึ้น near ไป the ข้างบน teeth. เลย If you can, let's try both. R. ทำได้ไหมคะ The R sound has a different tongue position than all three of rua, ling, and l. The R sound is different from rua. Rua is similar to ling, and ling is the same as the English L sound. โดยสรุปนะคะถ้าดูจากตำแหน่งของลิ้นเราจะเห็นว่าทั้งรอเรือและลอลิงจะออกเสียงคล้ายๆกับตัว L เริ่มต้นด้วยที่ลิ้นแตะที่คนฟันบนส่วนตัว R จะออกเสียงไม่เหมือนทั้งตัวรอเรือและลอลิง Next, let's practice using some pictures. What sound is this dog making? เป็นการทบทวนความจำเล็กๆน้อยๆสำหรับตัว R และก็ตัว L ต่อไปนี้อาจารย์จะมีรูปภาพให้เปรียบเทียบในการออกเสียงตัว R และก็ตัว L เมื่อเห็นรูปภาพแล้วผู้เรียนอย่าลืมเดาว่าคำศัพท์ในภาษาอังกฤษในแต่ละรูปนั้นออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ Now, look at the pictures and try to guess the vocabulary word. ได้คำศัพท์ไหมคะที่มีทั้งตัว L แล้วก็ตัว R ด้วยด้านซ้ายเห็นเป็นรูปน้ำแบบนี้คือคำว่า Lake, lake rake, rake อย่าลืมนะคะตัว L กับตัว R lake, rake. ออกเสียงตามอาจารย์ด้วยนะคะถ้าอยากจะฝึกการออกเสียงให้ได้ผลก็จะต้องใช้คำเหล่านั้นมาอยู่ในประโยคของเราเองอย่างเช่นอาจารย์จะถามอาจารย์เราว่า Do you like to rake leaves at the lake? No, I do not like to rake leaves by the lake. เข้าใจไหมเอ่ยอาจารย์เพิ่งถามอาจารย์รอบว่าชอบไปกวาดใบไม้ด้วยที่กวาด rake ที่ทะเลสาบ lake หรือเปล่าค่ะ Lock, ด้านซ้ายออกเสียงว่า lock rock, rock จำเสียงสุนัขได้ไหมคะ มาถึงรูปภาพเซตที่2นะคะ lock, lock rock, rock lock, rock. lock rock อย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ ทีนี้ก็ลองเอาคำ2คำมาใส่ในประโยคเดียวกัน Is this lock made of rock? No, this lock is not made of rock. อาจารย์ถามว่าแม่กุญแจทำมาจากหินหรือเปล่า Ew what is that อาจารย์รอบ That is lice. lice This is rice. rice Lice, lice rice. rice Lice rice. lice rice Good. ทีนี้ลองมาแต่งประโยคเหมือนเดิมลองดูซิว่าเราจะพูดว่าอย่างไรเอ่ย I don't like any lice in my rice You don't want lice instead of rice. You want rice instead of lice. อย่าลืมนะคะว่าในการออกเสียงภาษาอังกฤษถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องการออกเสียงตัว L กับตัว R อาจจะทำให้ความหมายเปลี่ยนไปก็ได้ไม่มีใครอยากได้เห็บหรือว่าเหา lice ในข้าวของเรา rice Lace, lace race. race Lace, race. lace race Do you win lace at the race? Light, light right. right Light, right.
light right อย่าลืมออกเสียงตามไปด้วยนะคะว่าถ้าเราจะให้เขาเลี้ยวขวาเราควรจะออกเสียงว่า right ถ้าเราจะให้เขาเปิดไฟใช้คำว่า turn on the light please พอจะเดาได้ไหมคะรูปนี้ด้านซ้ายค่อนข้างยากนิดนึงอาจารย์ก็เดาผิดมาแล้วรูปอะไรเอ่ยที่ขึ้นต้นด้วยตัว L มองลงไปในรูปนี้เป็นรูปถนนนั่นก็คือคำว่า lane lane rain rain lane rain lane rain สองคำนี้นอกจากที่เราจะโฟกัสคำว่าตัว L กับตัว R แล้วสังเกตเสียงอาจารย์รอบไหมคะจะมีเสียงตัว N ขึ้นที่จมูกด้วยด้านซ้ายเป็นคำศัพท์ที่เราคุ้นเคยการเรียนมาตั้งแต่สมัยประถมเลยก็ได้ lamp lamp ramp ramp lamp ramp lamp ramp ออกเสียงตามได้ไหมคะ Is there a lamp on the ramp? List list wrist wrist list wrist list wrist สองคำนี้สังเกตเห็นไหมคะว่าด้านขวาเนี่ยทำไมเราไม่ได้ไฮไลท์คือคำว่า R ตัวเดียวมีคำว่า W มาด้วยเดี๋ยวลองถามอาจารย์รับดูนะคะ Could you please tell me why do we have to highlight W and R? It's the same as the regular R sound. The W is silent. เป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวถ้าผู้เรียนเห็นตัว W กับตัว R คู่กันเมื่อไหร่ให้ออกเสียงเฉพาะตัว R ค่ะ lighter lighter writer writer lighter writer lighter writer อีกแล้วนะคะด้านขวามือรูปภาพมีตัว W กับตัว R ให้ออกเสียงแค่ตัว R เฉยๆออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ pilot pilot อาจารย์จะเสริมว่าปกติพวกเราจะออกเสียงว่า pilot ใช่ไหมเอ่ยแต่จริงๆแล้วออกเสียงว่าอะไรนะคะ Could you please repeat this word again pilot pilot The reason why this sounds like pilot and not pilot is because English is a stressed language. The syllable that has the stress on it is louder, longer, and clearer. The second syllable is an unstressed syllable, so the sound of the vowel is shorter and less clear. ในการออกเสียงภาษาอังกฤษในหนึ่งคำถ้ามีพยางค์มากกว่า1พยางค์ขึ้นไปเราจะมีการเน้นเสียงในข้อนี้เราจะเน้นตัวที่ไพไปแล้วและการออกเสียงสระตัวที่2เราจึงลดเสียงลงมาเป็น lt แทนที่จะเป็น lot pilot pirate pilot pirate belly belly berry berry belly berry belly berry Do you have a berry in your belly?I don't have any berries in my belly. Fly. Fly. Fry. Fry. Fly. Fry. Fly. Fry. You do not want fried rice, do you? พูดถึงเรื่องอาหารตรงนี้สำคัญไม่มีใครอยากกินแมลง Fly ลงไปในข้าวผัด Fried riceเดาได้ไหมคะภาพนี้ด้านซ้ายอยู่ที่ท้องฟ้า in the sky what is that อะไรเอ่ย Cloud cloud crowd crowd cloud crowd cloud crowd clown clown crown crown clown crown clown crown ออกเสียงให้ชัดนะคะทั้งตัว L ตัว R แล้วก็เสียงตัว N ตอนท้ายด้วยค่ะ blues blues bruise bruise blues bruise blues bruise Many of my students think that this kind of music is boo or blue, but no, there's always an S sound at the end. The name of the music is the blues. อาจารย์ร็อบบอกว่าปกติแล้วจะได้ยินนักเรียนของเขาเนี่ยพูดบ่อยๆว่าชอบดนตรีประเภทไหน blue blue ไม่มีนะคะถ้าเกิดว่าเป็นประเภทดนตรีเราจะออกเสียงว่า blues What happens when you are embarrassed?
blush blush brush brush blush brush blush brush รูปภาพด้านซ้ายน่าสนใจเผื่อว่ามีคนมาจีบเราหรือว่าเราทำอะไรที่ทำให้เราหน้าแตกเราจะพูดว่า I blush แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะซื้อแปรงสักอันหนึ่งเราจะออกเสียงว่า I want to buy a brush มาแล้วค่ะสำหรับผู้หญิงอันนี้อาจารย์เพิ่มดีกรีความยากอีกนิดนึงในการพูดคำสองคำที่มีความใกล้เคียงกันมาบวกกันค่ะ On the left is a brush on the right is blush brush brush blush blush If you swap them you have the name for the kind of brush The brush is a blush brush And finally, a real challenge for all of you. We're going to try a tongue twister with the R and L sound in it. ภาคทฤษฎีจบไปมาถึงภาคปฏิบัติอาจารย์ให้เทคนิคในการออกเสียงตัว R นิดนึงนะคะว่าเวลาออกเสียงตัว R ปากจะห่อเป็น R R แต่ถ้าเกิดออกเสียงตัว L ปากจะแบนแล้วก็ยิ้มกว้างนะคะ L L เริ่มกันเลยค่ะ Really, Russell McCleary rarely likes to rake leaves. มาเป็นประโยคแบบนี้อาจารย์อ่านไม่ได้ค่ะขอทีละคำแล้วกันนะคะ Could you please read it word by word word by word แปลว่าทีละคำค่ะ Okay. Really, Really Russell, Russell McCleary McCleary rarely Rarely likes likes to to rake rake leaves. leaves Good job. Let's say it all together now. ทีละคำพอทำได้ไหมคะต่อมารวมกันทั้งประโยคเลยค่ะ Really, Russell McCleary rarely likes to rake leaves. Okay really Russell McCleary rarely likes to rake leaves Good job. Really, Russell McCleary rarely likes to rake leaves. สู้ไปพร้อมๆกันนะคะ Really Russell McCleary rarely likes to rake leaves Yay! I Good did job. Yes, you did. I hope you can do it as well. อาจารย์เกรงมากเลยนะคะลองทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ So when you want to make the English R sound correctly, remember the angry dog. อย่าลืมให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจกับการออกเสียงตัว R กับตัว L เพราะในภาษาอังกฤษสำคัญมากๆนะคะออกเสียงไม่ชัดความหมายก็เปลี่ยนได้เลยให้นึกถึงสุนัขตอนที่อารมณ์ไหนนะ Thanks for watching. Please like and subscribe for future English tutorial videos. ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้เรียนที่ดูจนจบวิดีโอเราจะได้ฝึกฝนการออกเสียงตัว R กับตัว L ได้เต็มที่ถ้าชอบก็กดไลค์ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ See you next time. See you Bye bye.